ผัดไทยใหม่ทอดครับสั่งกันเลยเด้อในครัวก็ครับอ๋อไหนดีครับครับร้านนี้นะจ๊ะก่อนได้กินได้ค่ะอ๋อในครัวนะจ๊ะแกงก่อนนะแกงที่มีสุดหล่อนะจ๊ะความรักตัวเดียวเท่านั้นเองที่มันเดินในหัวใจฉันไม่เข้าใจ เอาใส่ถั่วครับผัดไทยใหม่ทอดครับสั่งกันเลยเด้อและจะพูดเท่านั้นเพราะตัวฉันทำใจไม่ได้ได้เลยครับสั่งได้เลยจ้าเราจะดำเนินการที่จะเป็นโรงเรียนจากสุราษฎร์3 วันประกอบโรงเรียนจาก36 โรงเรียนและก็ถึงแม่สลิมแม่ลานและสมเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนในต้นเดือนมิถุนายนนะครับ12 โรงเรียนสุดท้ายเป็นวัดยาตะโกนนะครับผมเพื่อ2,500 บาทนะครับผมเหนื่อยหนัก